ร้อมพอไหม รายการนิ่มชื่ออะไรนะ ชื่อ Journey เป็นการเดินทางของความคิดความฝันแล้วก็ความจริงประมาณว่านิ่มชอบนิ่มแชร์ดีไหมชอบนะ โอ้โหแล้วทำไมทำหน้าอย่างนี้ เจอนิ่มเจอนี่เจอเพื่อนใหม่ในฮานอยกันค่ะเจ้าของแกลเลอรี่งานศิลปะแห่งแรกในฮานอยผู้หญิงกับชุดอาวใสความสวยซ่อนการเมืองที่ย้อนแยงหรือเป็นแฟนตาซีของนักท่องเที่ยวก่อนออกเดินทางช่วยกดติดตามและช่วยสนับสนุนช่องเล็กๆเรื่องลึกไม่ลับของนิ่มได้นะคะด้วยการสแกน QR Code ตรงนี้ค่ะเห็นด้วยไหมคะว่าเวลาเราเห็นผู้หญิงเวียดนามในชุดอาวใหญ่หรือว่าอาวใสความผมยาวความยิ้มอายๆความละมุนละไมนี่จะลอยมาทันทีแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นเพียงแค่แฟนตาซีจินตนาการไปถึงความงดงามตามภาพลักษณ์ที่ให้เราจำเพราะว่าลึกๆแล้วค่ะกว่าจะกลายเป็นชุดอาวใสให้ใส่ได้เนี่ยต้องผ่านสมรภูมิทางการเมืองและต้องยืนหยัดสร้างสรรค์และสร้างสวยมากกว่าที่เราคิดค่ะใครที่อยากจะหาชุดอาวใหญ่นะคะมาที่ตลาดดองโซนชั้น2ได้เลยค่ะเพราะว่าสามารถที่จะซื้อได้จากที่เขาตัดสำเร็จเอาไว้แล้วถ้าหุ่นเราไม่ได้มีอะไรที่ต้องแก้ไขมากหรือว่าเอาเข้าไปแก้ที่หลังก็ได้อินเฮเว่นมากพูดถึงเรื่องผู้หญิงเราควรได้คุยกับผู้หญิงเวียดนามแห่งฮานอยจริงๆกันด้วยนิ่มมาพบกับไหมเจ้าของแกลเลอรี่ศิลปะร่วมสมัยแห่งแรกในฮานอยที่แกลเลอรี่ของเธอไหมแกลเลอรี่ค่ะอีกมุมหนึ่งที่จะพลาดไม่ได้เมื่อมาฮานอยนะคะคืองานศิลปะของศิลปินที่อยู่ในฮานอยค่ะที่แกลเลอรี่อันนี้นะคะชื่อว่าไหมแกลเลอรี่ค่ะเป็นชื่อของเพื่อนนิ่มเองแล้วก็เขาจะมีเอ็กซิบิชันของศิลปินที่อยู่ในฮานอยเท่านั้นมีคนมาซื้องานเยอะด้วยแล้วก็มีศิลปินมากเพียงพอที่จะจัดเฉพาะเป็นศิลปินจากฮานอยเท่านั้น Amazing Where are you ตามรสนิยมและสายตาแบบนิ่มนะคะนิ่มคิดว่างานของศิลปินเวียดนามโดยเฉพาะที่ฮานอยเนี่ยมีกลิ่นของความเป็นร่วมสมัยแบบตะวันตกที่เห็นแล้วมันงามเฉพาะตัวแบบที่ไม่รู้สึกว่าจะมีการเอาตะวันตกพบตะวันออกที่ไหนทำได้เหมือนค่ะ Everything is okay ไหมพานิ่มซ้อนมอเตอร์ไซค์ออกไปหาคำตอบของชุดอาวใสที่ห้องเสื้อของศิลปินคนหนึ่งค่ะเป็นดีไซเนอร์ชื่อว่าเหวียนดุกหลกชุดประจำชาติของคนเวียดนามนะคะหรือที่เรียกว่าอาวใหญ่แบบทางใต้หรือว่าอาวใสแบบทางเหนือเราอยู่ฮานอยเราก็ต้องเรียกกันว่าชุดอาวใสนะคะเป็นตัว Z มานิดนึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เสื้อผ้าหน้าผมที่บอกถึงความเป็นเอกลักษณ์แต่ว่าบอกถึงอัตลักษณ์บอกถึงความหมายในการต่อสู้บอกถึงยุคสมัยของแฟชั่นด้วยร้านนี้ที่ไหมพานิมาเนี่ยนะคะเป็นร้านที่ตัดชุดอาวใสเป็นแบบดั้งเดิมค่ะเป็นแบบวัฒนธรรมซึ่งจะมีความหมายแล้วก็มีมากมายหลายชิ้นไม่ใช่เป็นเพียงแค่ชิ้นเดียวแล้วก็เป็นปลายพริ้วนะคะเป็นชุดที่ใส่ในงานพิธีต่างๆของคนเวียดนามสนใจแล้วค่ะเข้าไปดูกันนะคะเวียนเล่าว่าการใส่ชุดอาวใสเนี่ยมีการใส่มาแล้วหลายร้อยปีนะคะในกลุ่มคนที่อยู่ในเวียดนามแล้วก็กลายเป็นที่นิยมจนเป็นชุดประจำชาติแต่ถึงขนาดนั้นนะคะก็ยังเคยถูกแบนจากรัฐบาลคอมมิวนิสต์ในช่วงปี 70 หรือพศ 2513 เพราะว่าชุดเนี่ยมันดูกรุยกรายไม่เหมาะกับการสวมใส่ทำงานในชีวิตประจำวันแต่ก็มีการเอากลับมาใส่กันอย่างเชิดหน้าชูตาอีกครั้งหนึ่งหลังมีการใช้นโยบายโดยเมยในปี 1986 หรือว่าพศ 2529 คือเป็นนโยบายที่เน้นตลาดเสรีในระบบการเมืองแบบคอมมิวนิสต์ค่ะ
เลยใช่ไหมคะ อิสรภาพนี่กว่าจะออกมาเป็นสิทธิเสรีภาพของการเลือกใส่ชุดได้นี่ มันไม่ใช่แค่สวยนะคะ มันต้องสู้ จริงๆนะคะแพทเทิร์นเข้ารูปแบบนี้เพิ่งจะเข้ามาเริ่มในช่วง 1930 เป็นอิทธิพลทางโลกตะวันตก โดยเฉพาะฝรั่งเศสนำเข้ามาก่อน แล้วก็ตามด้วยอเมริกันที่นำเข้ามาทีหลัง ดัดแปลงจากผ้า4ชิ้นเป็น 5 ชิ้น เสร็จแล้วเหลือแค่ 2 ชิ้นค่ะ โดยดีไซเนอร์เวียดนามเลอมิวหวนแคทเทือง แต่พอต่อมานะคะในปี 50 ดีไซเนอร์อีกคนหนึ่งเลอเฟอร์ก็มีการปรับให้ชุดเนี่ยมีการเข้ารูปโค้งเว้า และมาดามยูค่ะสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งโดยพฤตินัยของเวียดนามใต้ในช่วงนั้นช่วงปีคศ 1955-63 เธอสวมใส่จนกลายเป็นชุดที่ติดตาตรึงใจคนไปทั่วโลก ส่วนเรา นิ่มเข้าไปในร้านตัดเสื้อของคุณแอนค่ะ คุณแอนตัดชุดข้ามคืนให้นิ่ม แต่ว่าไม่เอาเข้ารูปนะคะ ไม่ไหวจะเขมวพุง ขอใส่เป็นชุดอาวใส่ย้อนเวลาในสีแบบนิ่ม เป็นแบบ4ชิ้น เห็นไหมคะ สวยใช้ได้นะ จริงๆแล้วคำว่าอาวแปลว่าชุด แล้วก็ใส่แปลว่ายาว ก็คือเป็นชุดยาว แต่อันนี้นิ่มก็เป็นชุดยาวแบบนิ่มๆมาค่ะ คือใส่แล้วก็ฟุยๆ ใส่ได้หลายแบบ มีความสุขมากสำหรับทริปนี้ Happy Ending มี operationมันปาร์ตี้สนุกมากเลยอ่ะ เพื่อนนิ่มก็บอกว่าอย่างนี้กินแบบนี้กันทุกวัน Look at this เนอะมันเป็นอาหารถนนที่แบบว่าอู้ฟู่มากค่ะ คือว่าลวกหอยกับน้ำตะไคร้เนอะแล้วก็ใส่สมุนไพรแล้วก็เสิร์ฟกันสดๆเลย มีความสุขและฟินมาก ใครชอบหอยนะคะ ขอเชิญทางนี้ ขอโทษนะคะ มีนิ้วอยู่หน้ากล้องไม่รู้จะมือมันเลอะ เยี่ยมเจอนี่กันอีกครั้งนะคะในการเดินทางคราวหน้ากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม หรือว่าจะกดสแกน QR Code เป็นการสนับสนุนได้ สวัสดีค่ะ พร้อม พร้อมไหม รายการนิ่มชื่ออะไรนะ ชื่อ Journey เป็นการเดินทางของความคิด ความฝันแล้วก็ความจริง ประมาณว่านิ่มชอบนิ่มแชร์ดีไหม ชอบนะ โอ้โหแล้วทำไมทำหน้าอย่างนี้